นี้เนี่ยเราจะเดินทางไปที่ประเทศเกาหลีนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเรามาถึงก่อนเครื่องของเราเนี่ยออกเดินทางประมาณ4 ทุ่มนะครับแต่ว่าเราก็มาถึงสักประมาณ6 โมงเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะบอกสาเหตุว่าทำไมเราถึงคือเคยได้ยินไหมครับว่าทำไมต้องมาถึงสนามบินเนี่ยก่อน3 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะเดี๋ยวเราจะมาไขความลับตรงนี้กันแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันด้วยนะโอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันนะครับนี่เราเดินทางวันที่30นะครับผมเขาสุวรรณภูมิเนี่ยก็เลยมีต้นคริสต์มาสให้ด้วยนี่นะครับมีต้นคริสต์มาสอยู่นะก็เราก็เลยมาถ่ายรูปเล่นระหว่างรอกันก่อนนะครับอันนี้ไม่ใช่หนึ่งในเหตุผลที่ต้องมาก่อน3 ชั่วโมงนะครับอันนี้เป็นเหตุผลนะแต่ว่ามาก่อนก็ดีนะครับผมเผื่อสภาพรถติดไว้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเนื่องจากใกล้ปีใหม่แล้วถนนกรุงเทพก็เลยค่อนข้างโล่งตอนแรกคิดว่าจะติดวันนี้แต่ผลไม่ติดนะครับก็ตอนนี้เนี่ยรอเช็คเรารอโหลดกระเป๋าอยู่รอเช็คอินนะครับเพื่อทำการโหลดกระเป๋าโหลดนะครับก็อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคิวตรงนี้ค่อนข้างยาวนะครับผมบางทีเนี่ยคุณต้องต่อคิวเนี่ยถึงประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับนะตรงนี้ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงต้องมาก่อน3 ชั่วโมงอันนี้เนี่ยเห็นว่าจุดตรงเนี้ยหมดไปแล้วเนี่ย1 ชั่วโมงนะครับนะโอเคเราก็รอโหลดกระเป๋านะครับก็จะเห็นว่าขั้นตอนแรกเนี่ยก็รอมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะเสร็จในราว45 นาทีนะเดี๋ยวไปสเต็ปที่2ต่อสเต็ปที่2ก็คือสแกนตัวร่างกายซึ่งส่วนนั้นเนี่ยผมไปถ่ายไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวว่ากันในที่ขอโหลดกระเป๋าก่อนโหลดกระเป๋าก็คือการเอากระเป๋าใบใหญ่เนี่ยโหลดลงใต้เครื่องนะครับก็คือคุณต้องมีบอร์ดดิ้งพาสกับพาสปอร์ต2 อย่างนะครับนะบอร์ดดิ้งพาสก็คือตั๋วเครื่องบินนั่นแหละนะโอเคเดี๋ยวสเต็ปที่2น่าจะถ่ายไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ถ่ายก็ตอนนี้เราผ่านขั้นตอนศุลกากรไม่ใช่ศุลกากรสแกนรอบ2เรียบร้อยก็คือรอบ2เนี่ยจะค่อนข้างเร็วกว่าโหลดกระเป๋านิดนึงนะครับเพราะว่า1ก็คือเราเป็นขาออกแล้วเราเป็นคนไทยด้วยก็เลยมีช่องอัตโนมัติอยู่นะครับก็จากช่องที่2เนี่ยก็ใช้เวลาแค่ประมาณแค่15 นาทีเท่านั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดคิวเยอะๆเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับแต่ว่ามันจะนานตอนสแกนนั่นแหละเพราะว่าตอนสแกนเนี่ยมันต้อง1ก็คือหลังจากเราโหลดกระเป๋าเนี่ยก็คือคุณจะต้องสแกนร่างกายแล้วก็สแกนกระเป๋าที่จะนำขึ้นเครื่องนะครับโดยถึงเนี่ยคุณจะต้องถอดรองเท้าถอดเข็มขัดถอดนาฬิกาทุกอย่าง power bank ต้องแสดงออกมาอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อให้เรียบร้อยนะครับก็คืออย่างผมอย่างเงี้ยใส่เสื้อเชิ้ตคลุมเอาไว้เนี่ยเขาก็บอกว่าให้ถอดเสื้อด้วยผมบอกเฮ้ยเสื้อเชิ้ตแค่นี้ต้องถอดอีกเหรออะไรเงี้ยอย่างไม่เป็นไรก็เพื่อมาตรฐานความปลอดภัยนะครับผมของสายการบินไม่ใช่ของท่าอากาศยานของสนามบินนะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเสร็จก็ทำการตรวจพาสปอร์ตนะครับก็ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยขาออกก็จะมีเครื่องอัตโนมัตินะครับโดยที่ก็อัตโนมัติเนี่ยก็จะมีเขาเรียกอะไรแค่เอาพาสปอร์ตเล่มพาสปอร์ตนะครับใส่เข้าไปแล้วก็เอาบอร์ดดิ้งพาสนะครับสแกนใส่เข้าไปก็แล้วก็สแกนนิ้วก็จบขั้นตอนที่2ตอนนี้ก็คือเข้ามาถึงข้างในเนี่ยก็คือสิ่งที่แรกที่จะเจอทุกคนต้องเจอเนี่ยก็คือรูปเป็นเรือหรือว่าเป็นเรือนะเรือนะเป็นเรือนะครับที่จะเจอนะเรือสัญลักษณ์ที่ทุกคนเข้ามาเมื่อผ่านเข้ามาเนี่ยในโซนดิวตี้ฟรีเนี่ยต้องเจอนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานแล้วตอนนี้หิวมากนะครับนะบ๊ายบายเดี๋ยวไปหาอะไรทานก่อน
ตอนนี้เราถึงที่สนามบินแล้วนะครับก็ผ่านตมมาเรียบร้อยตอนนี้ก็เริ่มแปลงร่างแล้ว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิติดลบ11 องศา ด้านนอก นะครับด้านนอกเห็นว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวรอ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเราจะไปที่เกาะนามิเป็นที่แรกครับทำกันเรามากับทัวร์นะครับเราไม่ได้มาเที่ยวเองนะครับเพราะว่าเราเป็นพวกประเภทที่เกียจคิดนะครับว่าจะไปเอาผ่านไปแล้วก็ไปตามนั้นนะนี่ก็มาจัดสมภพแบบผมมานอนบนเครื่องบินมามีแฮร์สไตลิสต์ส่วนตัว มาก แค่สไตลิสต์ส่วนตัวนะครับก็รู้สึกผมจะลืมอัปเดตเรื่องของว่าทำไมต้อง3 ชั่วโมงไปเดี๋ยวผมตัดวิดีโอมาทีหลังแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่นามิเลย ก็เราผ่านตมมาจริงๆตมเกาหลีก็ดูไม่น่ากลัว ไม่ นะครับ น่ากลัวมาก แต่ก็ดูนิ่งๆนะครับผมก็ขั้นตอนเนี่ยก็คือแค่ยื่นพาสปอร์ตให้เขาแล้วก็สแกนนิ้วมือ แล้วก็สแกนนิ้วชี้2 ข้างนะครับผมแล้วก็ถ่ายรูปแค่นั้นเองนะครับก็พยายามยิ้มแย้มให้เขานะครับทักทายเขาแค่นั้นเองนะก็จะผ่านไปได้ง่ายๆแหละก็ไม่มีอะไรนะครับก็เห็นคนโดนเข้าไปห้องเย็นเหมือนกันนะก็มีเหมือนกันประมาณ 2-3 คนมา 2-3 คนได้นะครับผมแต่ว่าไม่ใช่เป็นคนที่มากับพวกเรานะครับน่าจะเป็นแบบมาเดี่ยวๆมาเองมากกว่าตัวมาเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็โดนเรียกไปเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้หลักอะไรในการพิจารณานะครับแต่ว่าก็ควรจะมาที่นี่ก็ควรจะเป็นฐานพร้อมแล้วนะยืนยันตัวตนว่าคุณมีตัวตนจริงๆว่าต้องกลับไปทำงานที่เมืองไทยนะนี่ต้องดีที่สุดนะครับก็มีเตรียมแผนท่องเที่ยวอะไรเรียบร้อยนะโอเคก็ไปเตรียมไปนะนี่แหละ